ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งครับการขโมยแมสครับวันนี้ Yamaha NMAX นะครับตัวนี้ครับครับใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้ครับลูกค้าเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะครับก็เลยรีบมาติดตั้งการขโมยก่อนนะครับโอเคครับเริ่มอย่างแรกครับการล็อกครับนี่คือล็อกแบบมีเสียงนะครับคือคนมาโดนหรือขยับรถเล่นรถเรานะครับก็จะมีเสียงร้องเตือนก่อนนะครับครั้งแรกนะครับให้รู้ว่ามีการขโมยทำงานอยู่นะครับถ้ายังไม่หยุดโดนอีกโดนต่อเนื่องกันครับทีนี้ร้องยาวเลยครับ แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ที่รถนะครับไม่เกิน30วินาทีครับเดี๋ยวเสียงจะเงียบไปเองครับแต่ถ้าเราอยู่รัศมีที่เราได้ยินครับสามารถกดครับเพื่อให้เสียงเงียบได้ครับก็คือกดย้ำไม่1 ทีนะครับเสียงเงียบครับก็ยังคงสถานะล็อกเหมือนเดิมครับโอเคครับต่อไปครับล็อกแบบปิดเสียงครับล็อกแบบปิดเสียงหรือว่าล็อกแบบโหมดเงียบนะครับก็คือไม่อยากให้มีเสียงรบกวนผู้อื่นนะครับไปจอดในสถานที่ที่งดใช้เสียงครับอย่างเช่นโรงพยาบาลสำนักงานสถานที่ราชการอะไรเช่นนี้ครับโอเคครับ ต่อไปครับเป็นปุ่มค้นหารถนะครับหรือว่าเช็คสถานะรถครับก็คือกดแล้วจะมีการตอบรับจากตัวรถกลับมานะครับให้เรารู้ตำแหน่งว่ารถตรงไหนนะครับโอเคครับต่อไปครับเป็นการสตาร์ทด้วยรีโมทครับกุญแจไม่ต้องเสียบครับเบรกก็ไม่ต้องกันนะก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับก็คือเครื่องติดครับสามารถขับขี่ได้เลยนะครับไม่มีผลครับโอเคครับดับเครื่องครับต่อไปครับเป็นการสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับแต่สามารถสั่งดับเครื่องด้วยรีโมทได้นะครับสั่งดับเครื่องด้วยรีโมทครับเครื่องดับนะครับต่อไปครับการถูกโจรกรรมนะครับเมื่อเราล็อกไว้ครับเมื่อเราล็อกไว้แล้วเมื่อถูกกุญแจผีหรือเหล็กแหลมนะครับมาแทงทำลายเบ้าแล้วเปิดออนเมื่อไหร่นะครับรถก็จะร้อนทันทีนะครับแต่ไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับระบบจะตัดไฟรถออกนะครับดูนะครับเปิดออนครับทดลองครับระบบตัดไฟครับก็คือมันสตาร์ทรถไม่ได้นะครับปิดกุญแจก็ไม่ร้องนะครับโอเคครับก็เรียบร้อยครับกับการครับสาธิตครับการใช้งานครับการขโมยแมสครับกับ Yamaha NMAX ครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ